INN จับชีพจรข่าวสำหรับ INN จับชีพจรข่าวในวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็มีชื่อตอนว่าสัญญาณจากลุงกำนันค่ะวันนี้ลุงกำนันสุเทพมีสัญญาณอย่างไรคะคุณศักดาครับก็เป็นมีการพูดถึงลุงกำนันนะครับหรือว่าคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับก็ผู้ร่วมก่อตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทยนะครับหรือว่ารปชนะครับแล้วก็เดินกำลังอยู่ในช่วงของการคารวะนะเดินคารวะแผ่นดินคารวะแผ่นดินนะครับวันที่5นะครับซึ่งก็เป็นในส่วนของความเคลื่อนไหวที่มีภาพสะท้อนกลับเข้ามานะครับใน 3-4 วันที่ผ่านมานะครับในเรื่องของการที่ว่ามีปฏิกิริยาจากผู้คนนะครับในพื้นที่ในส่วนของบางแบบประปรายนะครับทั้งเรื่องของการตะโกนทั้งเรื่องของการไม่ต้อนรับทั้งเรื่องของหลายๆอย่างนะครับซึ่งก็เป็นที่มาเหมือนกันที่ว่าทำให้วันนี้มีผู้คนวันนี้มีผู้สื่อข่าวเขาไปถามผู้ใหญ่นะครับในรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็รวมไปถึงท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณด้วยนะครับนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ปฏิเสธที่จะพูดถึงเรื่องของการเดินลงพื้นที่คารวะแผ่นดินของพรรครวมพลังประชาชาติไทยนะครับซึ่งนำโดยลุงกำนันนะครับที่มีคนไปต่อต้านว่าจะกลายเป็นความขัดแย้งกลับมาหรือเปล่านะครับแล้วก็ขณะที่ในส่วนของท่านรองนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยท่านพลเอกประวิตรเองเนี่ยท่านก็ทำนองเหมือนกับว่าการลงพื้นที่เนี่ยถูกต้านเนี่ยไม่ได้สะท้อนไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับความคะแนนนิยมของคสช.นะครับแล้วก็ถามกับผู้สื่อข่าวเหมือนกันว่ามันก็เกี่ยวคุณสุเทพจะมาเกี่ยวอะไรกับคสช.นะคุณสุเทพไม่เกี่ยวกับคสช.นะครับแล้วก็ไม่เห็นว่าจะมาสนับสนุนคสช.เลยนะครับแล้วก็จะทำไงก็ทำไงได้นะครับว่าเป็นสิทธิเสรีภาพของผู้ที่ออกมานะครับว่าจะชอบไม่ชอบก็ทุกพรรคลงพื้นที่หาสมาชิกเพิ่มเนี่ยก็เป็นอย่างนี้นะฮะก็ท่านก็พูดถึงการลงพื้นที่หาสมาชิกของคุณสุเทพนะครับว่าก็บอกว่าเนี่ยก็เป็นการลงพื้นที่หาสมาชิกเพิ่มของทุกพรรคที่ต้องรีบหานะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันprimary voteก็จำเป็นต้องลงทุกพรรคนะครับส่วนที่มีคนไปต่อต้านไปป่วนเนี่ยกับคุณสุเทพเนี่ยก็บอกว่าจะทำยังไงได้นะครับเป็นสิทธิเสรีภาพของเขานะครับเขาจะชอบหรือไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะครับส่วนจะทำให้สถานการณ์กลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่าท่านก็บอกว่าไม่หรอกคนไม่ชอบเขาก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับการไปทำแบบนี้เนี่ยเขาไปหาสมาชิกแค่นั้นก็ไม่เห็นมีคนเยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในพื้นที่ผู้สื่อข่าวถามว่าแม้ในพื้นที่ที่สนับสนุนกปปสแต่กลับไม่มีการต้อนรับจะสะเทือนถึงคสช.หรือเปล่าตรงนี้พลเอกประวิตรก็รีบบอกว่าเนี่ยคุณสุเทพไม่ได้เกี่ยวกับคสช.นะครับจะไปเกี่ยวอะไรกับคสช.แล้วก็จะเกี่ยวคสช.ไปเกี่ยวคุณสุเทพเรื่องอะไรไม่เกี่ยวกันนะครับแล้วก็คุณสุเทพก็ทำงานของตัวเองไปนะครับส่วนที่คุณสุเทพสนับสนุนรัฐบาลคสช.เนี่ยพลเอกประวิตรก็บอกว่าไม่รู้นะไม่เห็นสนับสนุนเราเลยนะแล้วก็เรื่องก็อันนี้ก็พูดไปถึงเรื่องของการปลดล็อกก็อันนี้ก็เป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงที่ผ่านมาซึ่งในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยเขาก็มีคุณพิชัยเนี่ยออกมาตั้งข้อสังเกตตรงนี้บอกว่าเนี่ยการที่คุณสุเทพไม่ได้รับการต้อนรับเนี่ยเพราะว่าเป็นกปปส.นี่แล้วก็ถูกลงไปในพื้นที่แล้วก็กลับถูกว่านะถูกต่อว่าไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ปรากฏว่าปรากฏการณ์นี้เนี่ยสะท้อนความจริงว่าคุณสุเทพอาจจะสำคัญผิดหรือเปล่านะครับว่าคนกรุงเทพชอบแล้วก็รักคุณสุเทพเพราะว่าบุคลิกลักษณะประวัติภูมิหลังรวมไปถึงความโปร่งใสหลายเรื่องในจริงไม่น่าจะเป็นที่ชื่นชอบของคนกรุงได้นะครับกรุงเทพเพียงใช้คุณสุเทพเพื่อประโยชน์ชั่วคราวเท่านั้นนะครับเมื่อการกระทำดังกล่าวส่งผลกระทบความเดือดร้อนให้กับคนกรุงเทพแล้วก็ครอบครัวอย่างสาหัสก็จึงทำให้เปลี่ยนแบบจากความเกลียดชังเป็นความเครียดแค้นนะครับแล้วก็อาจคิดเหมือนคุณสุเทพว่าเป็นอาจคิดว่าเหมือนว่าคุณสุเทพเนี่ยเป็นต้นเหตุของความย่ำแย่ทางเศรษฐกิจแล้วก็นำมาซึ่งรัฐบาลที่บริหารประเทศล้มเหลวซึ่งข้อกล่าวหาคอร์รัปชันแล้วก็กำจัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนขนาดเพลงแรปที่สะท้อนความจริงนะครับสะท้อนความคิดเห็นของคนรุ่นใหม่ก็อึดอัดกับสภาวะที่เป็นอยู่มา4 ปีนะฮะยังถูกโจมตีแล้วก็ถูกข่มขู่ว่าจะถูกดำเนินคดีนะครับอันนี้ก็คุณพิชัยพูดไปถึงเรื่องประเทศกูมีที่กำลังจะถูกดำเนินคดีก่อนหน้านี้แล้วก็ตอนนี้มียอดวิวประมาณสัก23 ล้านวิวแล้วซึ่ง
ทั้งเรื่องคุณสุเทพเรื่องประเทศกูมีเนี่ยก็เป็นสัญญาณสะท้อนเตือนไปยังรัฐบาลแล้วก็คสช.อย่างชัดเจนว่าประชาชนจำนวนมากมีความรู้สึกแล้วก็คิดอย่างไรกับรัฐบาลแล้วก็คสช.นะครับก็ยังมีคุณอนุสรณ์ก็บอกว่าก็มีก็เรื่องที่คุณสุเทพลงพื้นที่อันนี้คุณสุเทพก็พูดคล้ายๆกันกับในส่วนของคุณพิชัยนะครับก็อันนี้ก็บอกว่าอันนี้ก็เป็นก็ต้องยอมรับนะครับว่ามีหลายๆส่วนก็ไม่พอใจในที่ผ่านมาของการเคลื่อนไหวของกปปส.อันนี้ก็เป็นส่วนสะท้อนแต่ว่าภาพหนึ่งที่หลายคนก็พยายามเชื่อมต่อกับปรากฏการณ์ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าในมุมของคนที่เคยร่วมงานกับคุณลุงกำนันเนี่ยอย่างคุณหมอวรงค์ที่คุยกับเราไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็บอกว่ามันมีระบบการจัดตั้งบางอย่างที่เป็นการเมืองแบบเก่าที่นำมาก็เป็นการจัดตั้งเพื่อทำลายหรือว่า discredit ในกระบวนการทางการเมืองนะครับในกรณีของลุงกำนันคุณสุเทพก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่มีกระบวนการอย่างนี้เกิดขึ้นมานะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นมุมของอีกด้านหนึ่งนะครับแต่ก็ภาพสะท้อนตรงนี้ก็เป็นสัญญาณอันหนึ่งที่คนกังวลกันก็คือในเรื่องของความขัดแย้งที่จะย้อนกลับมานะครับในส่วนของภาพที่มีการมองไปถึงไม่ว่าจะเป็นในส่วนของในมิติของความมั่นคงเนี่ยแม้กระทั่งก็มองผ่านในเรื่องของขนาดว่าเพลงแรปที่พูดถึงเรื่องของความขัดแย้งที่ผ่านมาหรือเรื่องที่คลักขซังเนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นการสร้างความขัดแย้งเหมือนกันอันก็ฝั่งกองทัพฝั่งคสช.ก็มีมุมมองตรงนั้นแม้กระทั่งโฆษกกระทรวงกลาโหมก็พูดถึงตรงนี้บอกว่าเป็นภาพที่ออกมามันสะท้อนความรุนแรงแต่ภาพที่น่ากังวลก็คือในส่วนของเขาเรียกว่าภาพของลักษณะการเมืองแบบว่าสากลเสียดสีกันหรือว่าภาพของการสร้างสถานการณ์อะไรกันขึ้นมาอย่างเช่นกรณีมีคนไปต่อว่าลุงกำนันมีคนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เป็นปฏิกิริยาที่อาจจะขยายบานไปแล้วก็อาจจะคู่แข่งหรือว่าพรรคอื่นๆอาจจะมีถูกกระทำลักษณะนี้แล้วก็กลายเป็นความวุ่นวายเกิดขึ้นมาซึ่งตรงนั้นมันก็จะไปสะท้อนภาพว่าแม้ว่าจังหวะจากโคนในการที่จะมีการปลดล็อกทางการเมืองที่จะเกิดขึ้นในช่วงราวๆปลายเดือนนี้หรือว่าปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับหรือว่าก่อนต้นธันวาเนี่ยก็ถ้าหากถึงเวลานั้นเนี่ยมันก็การแข่งขันก็จะดุเดือดมากขึ้นนี่ขนาดเป็นการลงไปหาสมาชิกนะฮะก็ยังเป็นอะไรที่มีปฏิกิริยาเกิดขึ้นโดยเฉพาะกรณีคู่ขัดแย้งเดิมนะครับที่อยู่ในร่องรอยตรงนี้ก็จะถูกมีการมาเปรียบเทียบกันอย่างเช่นเดี๋ยวพอทางอีกฝั่งหนึ่งลงจะโดนลักษณะนี้หรือไม่นะครับซึ่งก็เป็นสัญญาณบางอย่างเหมือนกันแต่ว่าสัญญาณนี้เนี่ยคสช.ก็พยายามปฏิเสธว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกันกับคสช.ก็เป็นอะไรที่น่าจะต้องติดตามกันต่อนะครับกับการเลือกตั้งคนนี้ก็แต่ว่าร้ายแรงที่สุดก็คงจะแค่เขาเรียกว่าปรับปลายคงไม่ถึงไปถึงขั้นที่ว่าจะต้องเหมือนกับการเลือกตั้งคนที่ผ่านมาที่มีการกระทบกระทั่งปะทะกันในลักษณะนั้นอันนี้ก็เราก็ต้องติดตามต่อไปนะครับฝ่ายความมั่นคงก็ต้องทำหน้าที่รัฐบาลก็ต้องทำหน้าที่อีกนะฮะครับค่ะและนี่นะคะก็เป็นทั้งหมดของ INN จับชีพจรข่าวในวันนี้ INN จับชีพจรข่าว